โดนอ่ะอ้าวโดนเลย แกรนด์สตอรี่ อย่าลืมกดติดตาม แล้วกดกระดิ่งตรงนี้ สวัสดีครับตุงครับ พี่ต่ายค่ะ แกรนด์ครับ วันนี้ DIY ของเล่นแสนสนุกของเราคือ มินิบาซูก้ากระดาษ นี่เลย เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันก่อนไป้าย เ
ก็เดี๋ยวจะมาเล่นกันลูกกระสุนที่เราใช้วันนี้คือนี่เป็นตะเกียบที่ตัดเป็นท่อนๆเล็กๆแบบนี้แต่ว่าลูกกระสุนเนี่ยสามารถดัดแปลงได้เป็นจะใช้เป็นลูกปัดก็ได้หรือจะเป็นกระดาษที่แบบว่า แข็ง เราปั้นให้ เป็ เป็น น กลมๆอ่ะเดี๋ยวก็จะมาเล่นกันให้เป็น3ลูกคนละ3ลูกยิงให้เข้าเป้าก็เดี๋ยวจะให้พี่ตูนเริ่มก่อน ๆอุ้ยไม่โดน เด้งแล้วโดนนับไหม ไม่นับกันนะ ต้องนับด้วยมันยากอ่ะ โอ้ย ทำไมมัน โอ้ย โดนพอดี โดนว่ะเหมือนไม่มีแรงแกได้ข่าวว่าเล็งเหมือนไปทางนู้นเลยแล้วแบบนี้ โอ้ แรกเอาละ พี่ตูนชนะไปแล้ว ไม่ได้โดน เลย ไม่โดน ทำไมมันไปทางนั้นน้องๆที่สนใจก็ลองไปทำเล่นกันดูได้นะ จ้าเจอกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ลองกันนี่ สวัสดี ไป ค ค รั รับ บ บ๊ายบาย